วันนี้ผมจะพาไปดูนาฬิกาเรือนหนึ่งซึ่งได้ลุกหลักล้านเลยแต่จ่ายในราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นไปชมกันครับสวัสดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับครับนาฬิกาที่วันนี้เรามาพูดถึงคือเรือนนี้ครับเป็นนาฬิกาที่ชื่อว่า Hamilton Jazzmaster Performer Auto Chrono 42 มิลลิเมตรนะครับชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะแต่ว่าก็คือเป็น Hamilton ซึ่งอยู่ในกลุ่มลายของ Jazzmaster นะครับแต่ว่าเป็นโครโนกราฟก็คือเป็นนาฬิกาจับเวลานะครับที่เป็นออโตเมติกด้วยน่าสนใจมากๆเพราะว่าแพ็คทุกอย่างแบบเต็มเปี่ยมในเรือนนี้เลย Hamilton เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในกลุ่มของ Swatch Group นะครับเป็นแบรนด์ที่มีอายุมายาวนานมากคือถึงณวันนี้เนี่ยก็130 กว่าปีแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นจากอเมริกาแต่ทุกวันนี้ก็คือเป็น Swiss made นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทำนาฬิกาสำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นระดับไอคอนิกอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้วน่าจะรู้จักอย่างคาคีนะครับที่มีทั้งแบบฟิลวอชเป็นนาฬิกาที่โด่งดังในหนังเรื่อง Interstellar นะครับเป็นนาฬิกาฟิลวอชที่แบบเรียกว่าเป็นไอคอนของฟิลวอชเลยก็ว่าได้ครับหรืออย่างอีกเรือนหนึ่งที่เป็นไอคอนมากๆเลยบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่านั่นก็คือตัว Ventura นะครับ Ventura เป็นนาฬิกาที่ผมว่าเป็นนาฬิกาที่กล้ามากกล้าออกแบบมากๆนะครับคือแล้วเขาไม่ได้เพิ่งมาทำเอาตอนนี้ด้วยนะที่แบบโอเคถ้าเป็นทุกวันนี้ใครๆจะทำอะไรฉีกออกมามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกนักนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นในยุค60เงี้ย70อย่างเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ล้ำมากๆนะแล้วทุกวันนี้ผมว่านาฬิกาสไตล์อย่าง Ventura เนี่ยที่เป็นหน้าปัดสามเหลี่ยมเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่เห็นยี่ห้ออื่นทำนะแล้วเขาก็ยังทำมาต่อเนื่องด้วยซึ่งอันนี้ก็ต้องนับถือความที่เขาแบบมั่นคงแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะทำให้มันเป็นนาฬิการะดับไอคอนที่มีอยู่ตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นรุ่นที่อยู่ในไลน์ของ Jazzmaster นะครับซึ่ง Jazzmaster เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่เขาเรียกว่าเป็น contemporary ก็คือว่าเป็นร่วมสมัยนั่นเองนะครับไม่ได้ดูโมเดิร์นเกินไปไม่ได้ดูฉีกเกินไปหรือไม่ได้ดูเรโทรหรือว่าวินเทจจนเกินไปนะครับซึ่งในกลุ่มของ Jazzmaster เนี่ยก็จะมีอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับมีทั้งที่เป็นแบบ3เข็มปกติก็คือเป็นออโตเมติกปกตินะครับแล้วก็มีที่เป็น Open Heart นะครับก็คือมีเปิดให้เห็นเครื่องจากด้านหน้านะครับมีทั้งแบบของผู้หญิงและของผู้ชายมีทั้งเครื่องออโต้มีทั้งเครื่องควอร์สนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลายของ Jazzmaster เนี่ยก็จะเป็นลายที่ใส่ได้ตลอดก็คือจะคลาสสิกตลอดกาลนะครับวันนี้ผมเอาเรือนชื่อว่ารุ่น Jazzmaster Auto Chrono 42 มิลลิเมตรมานะครับคืออันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าพอแวบแรกที่เห็นปุ๊บมันนึกถึงนาฬิกาสปอร์ตที่เป็นแบบภาพฝันของเราอะซึ่งแน่นอน บางทีมันความฝันก็คือความฝันนะเพราะว่ามันบางทีมันแพงเหลือเกินอะมันคือนาฬิกาหลักล้านนาฬิกาหลักล้านซึ่งถ้าเป็นรุ่นที่หายากเข้าไปอีกอาจจะไม่ใช่แค่1ล้านอาจจะขึ้นไปถึงหลัก10ล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยทำให้เราแบบถึงมันไกลเกินเอื้อมมันไกลเกินไปแต่พอมาเห็นแฮมิลตันเรือนนี้ผมว่ามันน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวเราไปดูดีเทลในนาฬิกาครับเรือนที่ผมนำมาวันนี้เป็น Hamilton Jazzmaster Performer Auto Chrono ที่เป็นตัวเรือน Rose Gold นะครับเรือนนี้จะเป็น Rose Gold ที่เป็น PVD นะครับไม่ได้เป็น Solid Rose Gold นะครับแล้วก็ดูหรูมากๆนะครับคือส่วนตัวผมชอบนะคือถึงแม้ผมจะชอบอะไรที่มินิมอลเนี่ยแต่นาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดูน่าสนใจอ่ะผมว่าผู้ชายอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคนที่ชอบเครื่องยนต์กลไกคนที่ชอบอะไรที่มันแบบมีดีเทลอ่ะก็จะชอบแบบนี้อย่าง Hamilton เองเขาก็จะมีตัวที่เป็น Jazzmaster Performer Auto Chrono เรือนนี้นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลาที่เป็น Tri Compact หรือว่าเป็นจับเวลาแบบมีซับไดอัล3วงเหมือนกันนะครับตัวหน้าปัดเรือนนี้เป็นหน้าปัดสีออกขาวครีมนะครับซึ่งจะออกเป็นแบบกึ่งเป็นซาตินนิดนึงนะซึ่งมันจะดูแบบหรูนะครับตัวซับไดอัลเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นหน้าขาวนะเขาทำขอบของซับไดอัลเนี่ยตรงวงกลมเนี่ยให้เป็นสีดำเพื่อรับกับขอบเบเซลสีดำที่อยู่ด้านนอกนะครับขอบเบเซลก็จะมีมาตรวัดความเร็วเนี่ยอยู่โดยรอบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาจับเวลาคือถ้าเราบอกว่าอันนี้คือนาฬิกาจับเวลาหรือเปล่าเนี่ย2อย่างที่มันควรจะมีก็คือว่ามีซับไดอัลที่อยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็น2วงที่เขาเรียกไบคอมแพคหรือว่า3วงแบบเรือนนี้ที่เรียกว่าไทรคอมแพคเนี่ยกับ
ตัวขอบเบเซลที่มีแทคคิมิเตอร์ก็คือตัวเลขที่จะบอกความเร็ว2อย่างนี้มันทำให้นาฬิกาเรือนนั้นๆเนี่ยเป็นนาฬิกาจับเวลาที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับปุ่มด้านข้างอีกเหมือนกันเป็นอีกส่วนหนึ่งของนาฬิกาจับเวลานะครับนอกจากเม็ดมะยมที่อยู่ตรงกลางโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีปุ่มด้านบนที่เป็น start stop นะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างที่บริเวณ4นาฬิกาเนี่ยเป็นปุ่ม reset นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นของนาฬิกาจับเวลาที่เป็นภาพจำนะส่วนตัวผมมองว่ามันบาลานซ์นะการที่มันเป็นไตรคอมแพคหรือว่ามี3วงเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างหน้าปัดเนี่ยมันดูบาลานซ์ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ของแฮมิลตันอยู่เนาะที่เป็นรูปคล้ายๆดาวซึ่งมันเป็นตัว H นะครับเสร็จแล้วปุ๊บข้างด้านล่างก็จะมีคำเขียนคำว่ามี printing คำว่าแฮมิลตันนะครับแล้วก็ออโตเมติกก็จะคลีนเรียบๆมีแค่2บรรทัดเท่านั้นเองนะครับบริเวณ3นาฬิกาก็จะเป็นวงจับเวลานะครับที่เป็น30นาทีนะครับด้านตรง6นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นจับเวลาที่เป็น12ชั่วโมงนะครับแล้วก็ด้านตรงซ้ายมือที่เป็น9นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นตัวเข็มวินาทีนะครับที่เขาจะมาร์คให้เห็น30แล้วก็60วินาทีนะครับคือหลายคนจะไม่รู้ว่านาฬิกาจับเวลาเนี่ยมันดูวินาทีตรงไหนเพราะว่ามันจะมีเข็มที่เป็นคล้ายๆเข็มวินาทีเหมือนกันใช่ไหมครับแต่มันจะไม่ขยับจนกว่าเราจะกดปุ่ม start เพราะเข็มนั้นคือเข็มจับเวลาไม่ใช่เข็มวินาทีสำหรับเรือนนี้เนี่ยด้วย movement ของแฮมิลตันเรือนนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ชื่อว่า H31 นะครับเขาเอาตัววินาทีเนี่ยมาอยู่ตรงบริเวณสับไดอัลที่9นาฬิกานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยแล้วเราอยากรู้ว่าวินาทีมันเดินหรือเปล่าหรือนาฬิกามันเดินหรือเปล่าเนี่ยให้ดูที่9นาฬิกานะอย่าไปดูที่เข็มตรงกลางเพราะเข็มนั้นใช้จับเวลาเท่านั้นนะครับตัวเครื่องกลไกออโตเมติก H31 เนี่ยก็เป็นเครื่องที่ดีมากนะเพราะสำรองพลังงานได้ถึง60ชั่วโมงก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยแล้วก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วเพราะว่าใช้นิวาครอนแฮร์สปริงนะครับที่ป้องกันสนามแม่เหล็กได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของความเที่ยงตรงนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ต่างๆกันนะครับคราวนี้ดูดีเทลบนหน้าปัดกันต่อนะครับเข็มทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเข็มสั้นเข็มยาวเข็มจับเวลาหรือแม้กระทั่งเข็มที่อยู่ในตัวสับไดอัลเนี่ยก็จะเป็นสีโรสโกเพื่อแมทช์กับตัวเรือนโรสโกทั้งหมดซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันทำให้คือปกติในการหน้าปัดขาวเนี่ยมันจะดูสว่างดูแบบขาวๆเย็นๆชาๆดูมันคลีนแต่มันจะเป็นคลีนแบบแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่พอเขาเอาเอลิเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักชั่วโมงนะครับเข็มทุกชุดเข็มเลยนะทั้งเข็มสั้นเข็มยาวเข็มจับเวลาเข็มสับไดอัลทั้งหมดเนี่ยเป็นสีโรสโกเนี่ยมันก็เลยทำให้หน้าปัดเนี่ยมันกลายเป็นสีขาวที่ดูไปในโทนที่อุ่นขึ้นหรูขึ้นแล้วพอมันใส่อิเลเมนต์ที่เป็นโรสโกเข้าไปเนี่ยมันเลยยิ่งทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูหรูว่ามันเป็นนาฬิกาที่พอเห็นแบบแรกก็รู้สึกว่ามันหรูนะมันไม่ได้หรูแบบเก่าๆนะมันหรูแบบมีความโมเดิร์นร่วมสมัยอยู่นิดนึงด้วยในนั้นนะครับเรือนนี้มีฟังก์ชันวันที่ด้วยนะซึ่งวันที่เนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณระหว่าง4กับ5นาฬิกานะครับทำไมมันต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอนเพราะว่าตรง3นาฬิกาเนี่ยมันมีสับไดอัลเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องย้ายตัววันที่เนี่ยมาอยู่บริเวณ4ถึง5นาฬิกาถามว่ามันดีไหมสำหรับผมนะผมว่าดีผมชอบไปเลยเพราะว่ามันไม่เกะกะมันทำให้ไม่เสียบาลานซ์ของหน้าปัดแล้วการที่เขาเนี่ยเลือกฟอนต์นะครับของตัวเลขวันที่เนาะเลือกฟอนต์สีดำบนพื้นสีขาวเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยฟอนต์เนี่ยเป็นตัวบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองภาพรวมเนี่ยมันจะไม่มารบกวนสายตามากนะคือถ้าวันที่มันใหญ่หรือมีเวทขยายอีกมีอะไรมันจะดูแบบด้วยความที่หน้าปัดของนาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะมันมีเอลิเมนต์อยู่ในนั้นเยอะไปหมดแล้วถ้าวันที่ยังทำให้มันเยอะเข้าไปอีกเนี่ยทุกอย่างมันจะกลายเป็นเยอะเกินไปซึ่งอันนี้ผมว่าแฮมิลตันทำได้ดีนะครับทำออกมาแล้วมันดูแบบดูไม่เยอะเกินไปทั้งที่จริงๆเนี่ยมันมีหลายสีนะด้วยความที่มันเป็นโรสโกใช่ไหมในภาพรวมของนาฬิกามันก็จะมีทั้งสีดำสีขาวสีโรสโกด้วยคือออกมา3สีด้วยกันแต่เขาก็ยังทำให้มันดูแบบมันดูกลมกลืนได้เป็นอย่างดีนะครับตัวกระจกเนี่ยก็เป็นซัฟไฟร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ด้วยความที่เป็นนาฬิการุ่นใหม่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเป็นซัฟไฟร์นะครับเรียบนะครับแล้วก็สโลปเข้ากับตัวเบเซลลงไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเรียบเนียนกันไปหมดนะครับตัวเม็ดมะยมเนี่ยจะเป็นแบบขันเกลียวด้วยนะคือไม่ใช่เป็นเม็ดมะยมที่ตั้งเวลาได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาทำทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนหรือแม้กระทั่งมีพุชเชอร์ที่ไม่ได้มีขันเกลียวนะปกตินาฬิกาบางเรือนที่เป็นจับเวลาเนี่ยตัวพุชเชอร์หรือว่าตัวปุ่มกด start stop หรือ reset เนี่ยบางทีจะต้องมีขันเกลียวด้วยเพื่อกันน้ำแต่แฮมิลตันเก่งมากนะเขาทำเป็นปุ่มกดธรรมดาเลยแต่ในการเรือนนี้กันน้ำในเรท100 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากอีกอย่างที่ทำให้น่าสนใจก็คือเคสตัวด้านหลังนะครับ
ตัวเคสแบ็กเนี่ยปกติในการสปอร์ตก็จะไม่ค่อยเห็นที่เป็นเคสแบ็กที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่นะแต่เรือนนี้เขาทำเคสแบ็กที่แบบโชว์เครื่องด้วยนะครับก็จะมีโรเตอร์ที่เป็นแฮมิลตันเขียนไว้ชัดเจนนะครับโดยปกตินาฬิกาที่กันน้ำเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยทำซับไฟเคสแบ็กหรือว่าหลังเปลือยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องการดีไซน์เรื่องกันน้ำแต่ว่า Hamilton Jazzmaster Performer Auto Chrono เรือนนี้ทำได้ดีนอกจากจะเป็นนาฬิกาจับเวลาซึ่งมีฟังก์ชันจับเวลาครบถ้วนอย่างดีมีปุ่มพุชเชอร์ซึ่งกดง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องสกรูดาวด้วยไม่ต้องขันเกลียวด้วยเนี่ยแถมฝาหลังเนี่ยยังเป็นหลังแบบเปลือยเพื่อให้เห็นเครื่องข้างในได้อีกแล้วยังกันน้ำได้อีกถึง100 เมตรคือโดยปกติมันต้องแบบสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็คือว่าถ้าจะเอาสวยด้วยใช้งานง่ายด้วยมันก็จะไม่ได้กันน้ำมากนักแต่ถ้าเอากันน้ำมากมันทุกอย่างมันก็จะต้องแบบเยอะขึ้นมากขึ้นลำบากขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่เขาก็บาลานซ์2อย่างนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ถือว่าชื่นชมนะทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับคราวนี้มาดูตัวเรือนนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นการขัดด้านเนาะบริเวณด้านบนของตัวเรือนนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีการลบเหลี่ยมมุมนะครับโดยตรงที่เขาลบเหลี่ยมมุมเนี่ยจะมีการขัดเงานะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดมิติของนาฬิกาเพื่อนๆนึกออกถ้าเกิดว่ามันด้านไปหมดหรือมันเงาไปหมดเนี่ยมันก็จะดูไม่เห็นเชฟไม่เห็นมิติของมันนะครับคราวนี้เขาลบมุมตรงบริเวณสันของนาฬิกาตัวขอบเนี่ยแล้วใช้เป็นการขัดเงาเนี่ยมันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีมิติแล้วมันดูเพรียวขึ้นกว่าเดิมอีกนะอย่างสมมติขาลงมาเนี่ยถ้ามันเป็นด้านทั้งหมดเราก็จะเห็นเป็นก้อนเป็นด้านลงมาแต่ว่าพอเขาหักลบมุมเนี่ยแล้วเขาทำเป็นขัดเงาเนี่ยมันก็เลยทำให้เชฟของนาฬิกาเนี่ยมันดูสวยขึ้นสเลนเดอร์มากขึ้นอีกนะอันนี้ก็เป็นความฉลาดของการออกแบบนะแล้วก็เรือนนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคือปกติในการจับเวลามันก็จะมีทั้งสายเหล็กเนาะแล้วก็สายที่เป็นรับเบอร์เป็นสายยางนะครับแต่เรือนนี้มาในสายหนังนะครับคือถ้ามันเป็นสายหนังนึกภาพตามนะถ้ามันเป็นสายหนังธรรมดาทั่วๆไปเรียบๆหรือว่าเป็นลายจระเข้เนี่ยมันก็จะแปลกๆนะแต่เขาทำหนังที่เป็นแบบเจาะรูอ่ะคือเป็นหนังแบบนาฬิการถแข่งอะครับนึกออกนะนาฬิกาสมัยก่อนนาฬิกาที่เป็นรถแข่งหรือว่าแรลลี่เนี่ยเขาจะเป็นสายหนังที่เจาะรูแบบนี้จุดประสงค์ก็คือว่าเขาต้องการให้มันระบายความร้อนได้ดีระบายเหงื่อได้ดีระบายความชื้นได้ดีนั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ซึ่งทำขึ้นมาเพื่อให้แมทช์กับนาฬิกาซึ่งผมว่ามันสวยเลยนะมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันยังดูสปอร์ตอยู่ถึงแม้จะเป็นสายหนังเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบสายเหล็กด้วยความที่มันหนักบ้างละอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนแพ้สเตนเลสสตีลบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าใครที่ชอบสายหนังเนี่ยผมว่าเขาทำสายหนังสปอร์ตมาได้สวยเลยนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นบานพับนะครับจริงต้องบอกก่อนนะว่าปกติสายหนังมันก็จะเป็นหัวเข็มขัดใช่ไหมแล้วก็สายหนังสอดเข้าไปแต่ว่ารายการในยุคหลังๆเนี่ยก็จะเป็นบานพับลักษณะนี้หมดแล้วนะครับซึ่งบานพับเนี่ยผมถือว่าเขาทำได้คุณภาพดีมากนะคือฟิลลิ่งอ่ะค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ตัวบานพับก็จะมีคำว่าแฮมิลตันนะครับอยู่ตรงบานพับนะบานพับก็จะเป็นสีโรสโกลด์เหมือนกันคราวนี้ข้อดีของบานพับประเภทอย่างเงี้ยข้อดีคือเวลาเราใส่คือปกติผมไม่รู้เพื่อนๆเคยเจอนะผมเคยพลาดเวลาเราถอดนาฬิกาที่มันเป็นหัวเข็มขัดอะแล้วมันหลุดมืออะโหแล้วมันหล่นลงพื้นอะคือถ้ามันหล่นลงบนพื้นปูนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเสียหายหนักเลยอะคราวนี้ไอการที่มันเป็นลักษณะที่เป็นแบบเนี้ยมันช่วยให้เวลาเราแกะออกมาเนี่ยหรือเราบังเอิญเผลอพลาดไปโดนมันจนมันหลุดออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่หลุดล่วงจากข้อมือมันยังอยู่บนข้อมือเราหรือมันยังจับได้ทันนี่คือข้อดีนะครับก็ช่วยให้ใส่แล้วก็ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ช่วยให้สามารถที่จะปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับสิ่งที่น่าสังเกตอันหนึ่งของเรือนนี้ก็คือว่านาฬิกาเนี่ยดูไม่ใหญ่นะทั้งที่จริงๆเนี่ยขนาดเขา42 มิลนะครับคือเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันดูพอดีน่าจะเป็นเพราะเรื่องการขัดตัวเรือนแล้วก็ตัวลักของเขาเนี่ยมันทำให้มันดูเพรียวกว่านะครับมันเลยเวลามันอยู่บนข้อมือมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ดูใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ารู้สึกได้ก็คือว่าตัวกระจกซัฟไฟร์เนี่ยซึ่งมันเรียบไม่ได้นูนขึ้นมามันก็เลยทำให้ภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยมันดูบางลงด้วยนะครับทั้งที่จริงเนี่ยมันไม่ได้บางมากหรอกแต่ว่าการที่ขัดตัวเรือนแบบนี้หรือการที่ออกแบบให้กระจกซัฟไฟร์เป็นแบบเรียบเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยมันดูบางดูเล็กลงถึงแม้มันจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง42 มิลก็ตามนะครับตัวสายเนี่ยด้วยความที่มันเป็น42 มิลเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวสายเพื่อที่จะให้เขาเข้ามารับกับสายได้ดูดีเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวสายจะเป็น22 มิลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าจะไปหาสายเปลี่ยนเองเพราะบางทีเราไปเปลี่ยนสายที่เป็นสายหนังที่เป็นแนววินเทจเนี่ยมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งเนี่ยก็22 มิลนะครับเดี๋ยวเรามาดู Hamilton Jazzmaster Performer Auto Chrono บนข้อมือของผมกันครับครับและนี่คือ
Hamilton Jazzmaster Performer Auto Chrono ขนาด 42 มิลลิเมตรบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะครับและนาฬิกานี้ 42 มิลซึ่งถามว่าใหญ่ไหม 42 มิลเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ใหญ่นะแต่เรือนนี้ใส่แล้วดูแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแล้วดูใส่สบายใส่แล้วดูไม่ได้ใหญ่เกินไปมากนักนะครับแล้วก็อาจจะด้วยความที่เรือนนี้มาพร้อมกับสายหนังมันก็เลยยิ่งทำให้ดูแบบไม่ใหญ่เกินไปพอดีผมยังไม่ได้ลองสายเหล็กนะเลยยังตอบไม่ได้แต่ว่าสำหรับสายหนังเรือนนี้ผมว่าใส่สวยเลยแหละคราวนี้มาถึงราคากันบ้างละ Hamilton Jazzmaster Performer Auto Chrono เนี่ยเป็นนาฬิกาที่สเปคค่อนข้างสูงนะถ้าดูจากสเปคที่รีวิวมาตั้งแต่ต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสตัวเรือนตัวเครื่องก็ดีเป็นเครื่องออโต้โครโนกราฟซึ่งโดยปกติเนี่ยนาฬิกาโครโนกราฟมันจะแพงกว่านาฬิกาธรรมดาพอสมควรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะเพราะมันใช้กลไกที่เยอะขึ้นมาโดยเฉพาะโครโนกราฟที่เป็นเครื่องออโตเมติกนะครับก็จะแพงกว่าค่อนข้างเยอะ Jazzmaster เรือนนี้ที่เป็น PVD Rose Gold นะครับอยู่ที่ 90,000 กับ 300 บาทนี่คือราคาป้ายนะคือถามว่ามันเป็นหลักหมื่นที่แพงไหมก็แพงอยู่นะเพราะมันเกือบแสนแล้วเหมือนกันแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับนาฬิกาจับเวลาอื่นๆเนี่ยก็ยังถูกกว่าเยอะมากๆก็คือถ้าสเปคประมาณอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มมากนะเป็นนาฬิกาที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ใส่ได้ง่ายกว่าแล้วก็ใส่ได้บ่อยกว่าเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆหรือกลุ่มที่กำลังรู้สึกว่าอยากได้นาฬิกาสปอร์ตแต่ยังไม่ได้แบบอยากจะจ่ายเงินระดับนั้นนะคืออาจจะมีเงินนะแต่ไม่ได้อยากซื้อยังไม่ได้อยากจ่ายเงินหลายๆแสนหลายๆล้านเพื่อนาฬิกาเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้กับฟังก์ชันของนาฬิกาโครโนกราฟแล้วได้เรียนรู้กับความรู้สึกของการใส่นาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยที่เป็นสวิสเมดเนี่ยว่ามันเป็นยังไงในราคาที่ไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะและที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้มีแต่โรสโกนะสำหรับคนที่ไม่ชอบทองเลยแบบมันดูไม่วัยรุ่นเลยอยากได้อะไรที่เป็นสตีลเขามีสตีลด้วยนะซึ่งมีอยู่รุ่นหนึ่งซึ่งผมว่าสวยมากด้วยก็คือเป็นเรือนสตีลหน้าปัดน้ำเงินซันเบิร์สนะครับแล้วก็สายก็เป็นสีน้ำเงินแมทช์กับหน้าปัดด้วยโอ้ยผมว่าเรือนนี้สวยมากมันคือถ้าถามผมชอบเรือนสีน้ำเงินที่สุดแหละแต่อาจจะด้วยความที่หน้าปัดน้ำเงินมันก็เป็นอะไรที่เป็นเมจิกคัลเลอร์ของวงการนาฬิกาอยู่แล้วนะผมเลยรู้สึกว่าเรือนนั้นสวยมากนะครับและสำหรับใครที่ชอบสายเหล็กเนี่ยเขาก็มีเรือนที่เป็นสายเหล็กเหมือนกันนะครับเป็นหน้าปัดดำใครที่ชอบอะไรมินิมอลเรียบๆไปนะมี2สีเลยนะมีแค่สีเงินกับสีดำเนี่ยคือก็จะเป็น Hamilton Performer Auto Chrono เนี่ยที่เป็นหน้าปัดสีดำนะครับขอบเบเทลสีดำแล้วก็เป็นสายที่เป็นสตีลนะครับอันนี้ก็จะดูแบบเรียบเท่มากๆนะครับแล้วก็จะมีสายยางให้เลือกด้วยเหมือนกันก็ผมว่ามันก็สวยทั้ง2แบบนะครับสำหรับตัวที่เป็นสตีลที่ไม่ได้เป็น PVD แบบเรือนนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นก็จะถูกลงไปอีกนะก็จะอยู่ที่ 84,600 บาทราคาทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเนี่ยก็คือยังไม่ได้หักส่วนลดยังไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรซึ่ง Hamilton เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆก็อาจจะต้องติดตามทาง Facebook นะหรือว่าอาจจะไปลองถามที่เคาน์เตอร์ดูหรือบางทีสมมติว่าห้างใหญ่ๆห้างดังๆเขาทำโปรโมชั่นด้วยเนี่ยมันอาจจะได้กัน2เด้ง3เด้งเลยอาจจะถูกกว่านี้อีกเยอะมากเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาจับเวลาที่เป็นสปอร์ตหรูผมเรียกว่าสปอร์ตหรูดีกว่าเพราะมันไม่ได้สปอร์ตแบบไปลุยจริงๆมันเป็นสปอร์ตที่หรูเนี่ยในราคาที่จับต้องได้ในราคาหลักหมื่นเนี่ยผมว่ามีไม่กี่แบรนด์ให้เลือกและ Hamilton ก็เป็นหนึ่งในสวิสแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆและทำนาฬิกาเรือนนี้ออกมาได้ใส่ได้ง่ายมากๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ของ Hamilton นะครับผมว่าถ้านาฬิกาเรือนนี้แล้วเพื่อนๆได้ลองเรือนจริงเนี่ยเพื่อนๆจะคิดเหมือนผมว่าแบบเฮ้ยโอ้โหถึงแม้เราจะรู้สึกว่ามันจะเป็น 80,000 กว่าบาทเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆจริงๆนะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิกกับรายการ Time Machine ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ